สดีค่ะนาเดอายุ2วันนี้นะคะเพื่อนมาที่บ็อกบ็อกเชียงใหม่ด็อกคาเฟ่ค่ะเช้านี้เราอยู่ที่โรงแรมอาร์ตเทลนิมมานะคะแล้วตอนนี้เราก็จะเริ่มหลอกกลับแล้วค่ะแต่ว่าเราจะแวะเที่ยวกันหน่อยโรงแรมนี้มีอะไรดีลูกก็มีสไลเดอร์ค่ะมีสไลเดอร์เหรอลงสไลเดอร์ไหนทำวิธีให้ดูหน่อยอันนี้เป็นล็อบบี้นะคะไปตอนนี้เราจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ให้ดูนะคะนี่ทางเข้าใช่ไหมใช่โอ้โหมีเด็กจับกบอ๋อเขาลงมาทางนี้เหรอคะลงฝั่งนู้นอันนี้ภายในโรงแรมนะคะเรามายืนเลยนะปึ๊บชูมือด้วยดิเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายใหม่นะคะบ๊ายบายวันนี้นะอยู่ที่บ็อกบ็อกเชียงใหม่ด็อกคาเฟ่ค่ะนี่เป็นคาเฟ่หมานะคะแล้วก็เขามีหมาให้เราเล่นด้วยค่ะน้องนายอยากเล่นมากที่เนี่ยเราจะต้องเสียค่าเข้าในการเข้าไปนะครั้งละ150แต่ว่าถ้าเรามาเยอะอย่างนี้นะไม่ต้องกลัวเขามีเป็นโปรโมชั่นให้เราด้วยก็คือจริงๆทิกเก็ตมัน150ใช่ไหมแต่ถ้าเราเลือกซื้อเป็นโปรโมชั่นนะคะก็จะเป็นว่าทิกเก็ต1ใบได้เครื่องดื่ม1แก้วในราคาแค่200 บาทที่นี่นะคะเขาก็จะมีตั๋วในการเล่นกับน้องหมานะคะ1ท่านก็150 บาทนะคะเข้าไปแต่ว่าเรามากันหลายคนเนาะเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เราด้วยแบบนี้ซึ่งบ้านเรามา4 คนนี่เราก็เลือกแพ็กเกจใหญ่เลยแพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจที่มีตั๋วเข้าไปเล่นกับน้องหมา4 ใบแล้วก็จะมีเครื่องดื่มให้4 แก้วแล้วก็ขนม2 ชิ้นที่นี่เขามีกฎในการเล่นกับน้องหมาด้วยนะคะก็คือจริงๆปกติแล้วเนี่ยเด็กๆไซส์เนี้ยจะเข้าไม่ได้นะเพราะว่าเขาจะไม่รู้แรงว่าจะเล่นกับน้องหมายังไงเนาะบางคนก็จะอุ้มบางคนก็จะดึงขนน้องหมาอย่างเงี้ยแต่วันนี้โชคดีเพราะว่าเรามีเจ้าของร้านอยู่ด้วยเย่เขาก็เลยอนุญาตให้เด็กๆเข้าได้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้นี่เลยเราเลือกแพ็กเกจนี้เดี๋ยวเราเลือกเครื่องดื่มมันก่อนเนาะแล้วเราค่อยเข้าไปเนาะเดี๋ยวให้ผู้ปกครองเซ็นตรงนี้นะคะอันนี้เป็นกฎระเบียบในการเข้านะคะเมื่อกี้แม่อ่านแล้วแหละพร้อมหรือยังคะเพื่อนๆเข้าไปดูกันเลยบ่จะเล่นน้ำแม่อยากให้เพื่อนตอนนี้พี่จัมโบ้ค่ะพี่จัมโบ้ตลกไมโลมาแล้วไมโลมา
โลมันนี่หรอเอาไปแล้วไปหาป๊าป๊าละอุ้ยอันนั้นที่นอนนิ่มอันนี้นิ่มเดี๋ยวน้องหมาเบรก15 นาที ใช่ไหม ค่ะ อะครับ เข้าไปเติมพลังแล้วก็เขาจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้สะอาดเบรกก่อน